สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะที่ว่าเราได้ทำการตรวจเช็คนะครับเจ้ากริดไทน์นะครับลูกค้าส่งมา1เครื่องเต็มๆนะครับอีกเครื่องหนึ่งเป็นครึ่งเครื่องนะครับไม่มีชุดคอนโทรลเลอร์นะครับอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับเพราะว่าชุดคอนโทรลเนี่ยมันต่ออยู่กับอีกเครื่องหนึ่งที่ว่าเราเช็คแล้วไฟมาสปาร์กตรงรีเลย์นะครับเหมือนมีการต่อไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าเครื่องนี้นะครับเป็นชุดครึ่งเครื่องนะครับที่ผมได้ทำการตรวจซ่อมเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปหรอกนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเนื่องจากว่าผมก็กำลังศึกษานะครับวิธีการทำงานของเขาเหมือนกันจริงๆเขาก็ทำงานลักษณะคล้ายตัวอินเวอร์เตอร์12โวลต์24โวลต์36โวลต์48โวลต์นั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับต้องว่าเครื่องนี้นะครับเป็นกริดไทน์นะครับหรือกริดอินเวอร์เตอร์นะครับหรือเรียกเต็มๆว่าออนกริดนะครับที่สามารถซิงค์เข้ากับไฟการไฟฟ้าได้นะครับเมื่อเวลาเขาทำงานสำเร็จเนี่ยนะครับเขาจะดันไฟ220โวลต์ AC หรือ230โวลต์ AC เนี่ยจึงทำให้มิเตอร์ของไฟบ้านเนี่ยนะครับหมุนช้าลงนะครับพูดง่ายๆก็คือเขาจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อมาแปลงไฟเป็นไฟ AC แล้วก็ใช้หมุนวนในบ้านนั่นแหละนะครับตอนกลางวันนะครับถ้าแดดมีนะหมุนวนกันในบ้านนั่นแหละนะครับเวลาเขาทำไฟเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำตลอดนะครับเขาก็จะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับเพื่อให้แอบเนียนนะครับแอบเนียนให้ไม่ให้มิเตอร์นะครับติดลบจนเกินไปตอนกลางคืนนะครับมันไม่มีไฟโซลาร์เซลล์มานะครับตัวกริดไทน์เนี่ยจะปิดตัวเองทันทีนะครับก็จะมีระบบเซฟตี้นะครับพูดง่ายๆคือก่อนที่จะหมดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับก่อนที่จะหมดไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับเจ้าไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะครับชุดนี้นะเป็นชุดคอนโทรลเลอร์นะครับเขาจะเรียนรู้ว่าใกล้หมดแสงแล้วนะแสงใกล้หมดแล้วหรือไฟอ่อนแล้วนะครับเมื่อเห็นท่าไม่ดีเนี่ยนะครับวิธีการทำงานของเขานะครับเขาจะสั่งมาปิดรีเลย์ตัว secondary นะครับหรือ primary นะครับ2ตัวนี้แหละอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่เป็น primary หรือ secondary ปิดตัวนอกก่อนนะครับเพื่อตัดการทำงานของไลน์นะครับแล้วก็ปิดตัวในอีกทีหนึ่งนะครับปิดตัวนอกปิดตัวในนะครับเวลาเปิดก็เปิดตัวในเปิดตัวนอกนะครับลำดับการเปิดเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวในก่อนให้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับวิ่งมารอที่รีเลย์ชุดแรกนะครับจากนั้นเขาก็จะมีการตรวจสอบอีกว่าทำไฟได้ดีแล้วนะครับจากนั้นก็จะสั่งให้รีเลย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเปิดไฟการไฟฟ้าเข้ามานะครับประมาณนั้นนะครับจากที่ผมส่องกล้องดูนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะที่ลงไปเวลาที่เขาต่อเนี่ยเวลาที่เขาตัดต่อเนี่ยเขาจะตัดต่อรีเลย์ตัวในก่อนนะครับรีเลย์ตัวในก็คือเนี่ยชุดคอนเวอร์เตอร์ที่ทำไฟนะครับที่จะทำไฟ AC 220โวลต์เนี่ยนะครับด้วยขดลวดตัวนี้เป็นขดลวดนะครับ PFC หรือขดลวดหม้อแปลงนะครับอะไรก็ได้นะครับมันก็จะพันลักษณะเดียวกันนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาก็จะทำงานในลักษณะมีการล้อเลียนคลื่นที่50เฮิรตซ์นะครับเวลาที่เขาสวิตช์การทำงานเนี่ยนะครับมันจะมีพลังงานสะสมอยู่ที่ขดลวดชุดใหญ่นะครับจากนั้นก็จะถูก IC พวกนี้นะครับใช้ IGBT ที่อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับสวิตช์ผ่าน C นะครับด้วยคลื่นความถี่50เฮิรตซ์นะครับเราก็จะได้ไฟ AC 50เฮิรตซ์ออกมานะครับรูปคลื่นสวยงามเหมือนกันเป๊ะนะครับหลักการเป็นประมาณนั้นตรงนี้มาจะเป็นไฟบ้านนะครับตรงนี้นะเป็นสายไฟบ้านเข้ามานะครับผมต่อไว้แต่ผมยังไม่กดสวิตช์นะเวลาเราตรวจซ่อมนะครับเราก็ควรจะมีถุงมือนิดนึงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเองก็มีความคุ้นชินนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะใส่ถุงมือแล้วนะครับต้องขออภัยนะอย่าทำตามผมนะก็คือถ้ามือใหม่เนี่ยต้องใช้ถุงมือนะครับเวลาซ่อมชุดไฮโวลต์พวกนี้นะครับอาจจะต้องใช้ถุงมือแล้วก็เซฟตี้ทุกครั้งนะครับแต่เนื่องด้วยผมเวลาซ่อมเนี่ยผมจะซ่อมตามลำดับและผมจะค่อนข้างทำงานแบบนี้ผมจะทำช้าๆนะครับผมจะไม่ใจร้อนนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับเราต้องการผลสำเร็จ 100% ของงานนะครับแล้วก็เราก็เพิ่งเรียนรู้เขาด้วยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับที่เราจะเร่งงานนะครับเพราะว่าถ้าเราเร่งมาแล้วงานไม่เสร็จเนี่ยนะครับมันลูกค้าก็
นะครับอาจจะเสียความรู้สึกนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยนะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครส่งมาซ่อมนะครับรอได้ก็รอนะครับเพราะงานบางอย่างเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นงานที่ทำแบบรูทีนงานรูทีนคืออะไรนะครับงานรูทีนก็คือซ่อมคอมพิวเตอร์ลงโปรแกรมเนี่ยนะครับเราคลิกไปอะไรแบบนั้นอ่ะเราเรียกว่างานรูทีนหรืองานพิมพ์เอกสารเนี่ยงานรูทีนเราจะทำได้เลยจัดหน้าอะไรแบบเนี้ยแต่งานลักษณะการซ่อมวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่มีความแปรผันแต่ละวงจรไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราตรวจซ่อมเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะต้องใช้หลักการไฟฟ้าเข้ามาตรวจสอบนะครับหลักการไฟฟ้าหลักการประมวลผล MCU นะครับชุดคอนเวอร์เตอร์นะครับชุดไดร์พวกนี้นะครับ IC พวกนี้ก็จะเป็น IC ไดร์หมดเลยนะครับมีทั้ง IC ไดร์และ IC op amp นะครับซึ่งมีหลายตัวมากนะครับก็ไม่สามารถลงรายละเอียดได้ไปลึกนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยบอกเลยว่าชุดบนผมก็ไม่ได้ตรวจสอบให้มองมันเป็นวงจรไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมันก็คือวงจรไฟฟ้าวงจรหนึ่งนะครับที่มีความสัมพันธ์ตามลักษณะผู้ออกแบบมานะครับอันเนี้ยให้เรามองเป็นแบบนี้มันจะซ่อมง่ายนะครับเราอย่าไปมองว่ามันเป็นโอ้โหมี IC ตั้งหลายตัวเนี่ยฉันจะตรวจซ่อมยังไงดีนะครับถ้าเรามองว่ามันคืออุปกรณ์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับที่มีลักษณะการประมวลผลตามรูปแบบที่เราเรียนมา MCU การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นการทำงานของรีเลย์การทำงานของตัวต้านทานการทำงานของทรานซิสเตอร์หลักการ pull up pull down หลักการประมวลผลนะครับมันก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาในช่องของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นที่ทำคลิปมานะเริ่มตั้งแต่ตัวต้านทานปรับค่าได้หรือซ่อมUPS แบบงูปลาพูดผิดบ้างถูกบ้างอะไรก็ไม่รู้นะครับคลิปแรกนะไปดูยังขำเลยนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดันขึ้นมาตามลำดับนะครับเพื่อให้เรียนรู้จากสิ่งที่ง่ายก่อนนะครับเริ่มมาสู่สิ่งที่ยากตอนนี้นะครับช่องเราเนี่ยนะครับก็ก้าวมาสู่การซ่อมกริดไทยหรือเรียนรู้หลักการทำงานของเขาแล้วนะครับต่อสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับไฟตรงนี้นะครับไฟเข้ามาเนี่ยเป็นไฟไฮโวลต์ที่มาจาก DC โซลาร์เซลล์นะครับสีเหลืองเป็นบวกนะครับสีน้ำเงินเป็นลบนะแต่ว่าชุดที่ผมป้อนไฟเนี่ยนะครับผมจะใช้มาจากชุด Boost Converter นะครับที่ผมได้ทำการสร้างและออกแบบมานะครับชุดนี้จะเป็นตัวปั๊มไฟ12โวลต์นะครับ12หรือ13โวลต์เนี่ยนะครับผมจะยืนที่13โวลต์ก่อนนะครับเพื่อให้รู้ศักยภาพเขานะครับผมยืนที่ 13.6 นะครับจำลองว่าเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กระแสสูงสุดแม็กซิมัมที่เขาจะทำได้เนี่ยก็คือ7แอมป์นะครับที่ผมจะปล่อยไปนะหมายถึงว่าอินพุตมาเนี่ยอินพุตผ่านเนี่ยนะครับสายสีเหลืองนะครับสายสีเหลืองก็เข้ามาเนี่ย power supply แล้วก็เข้าหม้อแปลงเลยนะครับอีกชุดหนึ่งสายเหลืองเนี่ยก็ไปเข้าไฟเลี้ยง MCU นะครับจากนั้น MCU ทำงานเนี่ยพอผมกดปุ่มเนี้ยนะครับสัญญาณ PWM เนี่ยจะมาทิ่มนะครับชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น PFC ที่ใช้ในการบูตกระแสแต่ชุดนี้ผมจะยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าชุดนี้ไม่มีประโยชน์มากเลยที่ผมออกแบบมาตอนแรกเนี่ยนะครับผมใช้ในการขับกระแสนะครับ2เท่า3เท่าอะไรก็ว่าไปตามโหลดสมมุติแบตเตอรี่เนี่ยผมขนานกันที่12-13โวลต์เนี่ยขนานกันสัก7ลูกอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่มันชาร์จมันจะเต็มช้าใช่ไหมนะครับถ้าเจอชุดบูสต์ตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะเต็มเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับแบตเตอรี่ก็จะกินกระแสได้มากขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับก็เหมือนเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางไฟฟ้านั่นเองนะครับจุดนี้ก็จะมีขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับขั้วลบนะครับขั้วตรงนี้ผมไม่ใช้สายเหลืองนี่คือขั้วลบนะผมก็พอดีผมก็ไม่ได้ใช้สายดำนะขั้วลบก็จะมาต่อให้กับวงจรนี้นะครับแต่ว่าไฟบวกเนี่ยก็จะวิ่งเข้าหม้อแปลงเลยนะครับส่วนไฟเลี้ยงก็จะมาผ่านสายเล็กสายน้อยทางนี้นะครับมาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ไดร์อะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับทำหน้าที่ปิดเปิดนะครับเพื่อดึงขาเบสนะครับให้ลงกราวนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ใช้ในการดึงขาเบสให้ลงกราวเท่านั้นเองขาเบสของทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยนะครับเราดึงให้ลงกราวเนี่ยต่อให้สัญญาณ PWM มาเนี่ยมันก็จะไม่มีสัญญาณมาป้อนให้ MOSFET ไดร์นะครับมันก็เป็นการเหมือนเขาเรียกว่าเป็นไฟบังคับนะครับตามที่เราได้เรียนรู้ไปนะทุกคลิปมีประโยชน์มากเลยนะไปเก็บให้ละเอียดนะครับชุดนี้เป็นชุดที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับชุดนี้จะถูก
สร้างขึ้นมานะครับหลังจากที่ผมได้ตัดสินใจรับงานกรีดไทยจ็อบนี้เข้ามานะครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเป็นชุดไฮโวลต์นะครับตอนที่พี่เขามาส่งเนี่ยเขาก็มาอธิบายการทำงานให้ผมฟังที่ร้านว่าไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาเป็นไฮโวลต์เลยนะ500โวลต์300โวลต์อะไรเนี้ยเขาก็ใบให้เขาก็เหมือนใบการทำงานให้ผมนะคร่าวๆนะครับจากนั้นผมก็ได้มาศึกษาคู่มือเพิ่มนะครับถึงสเปคการทำงานของเขานะครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบเลยเนี่ยนะครับการที่เราจะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ตามนะครับเราจะต้องศึกษานะครับคู่มือให้ละเอียดนะครับถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับควรเก็บไว้ไหมควรเก็บไว้มากเลยคู่มือแบบนี้นะเนี่ยคู่มือนะครับเนี่ยต้องเก็บไว้นะครับมีประโยชน์กับช่างมากหรืออาจจะมีประโยชน์กับตัวลูกค้าเองนั่นแหละนะครับช่างเนี่ยนะครับช่างเนี่ยก็เหมือนนักสืบนะครับก็คือจะซ่อมตามอาการแล้วก็ซ่อมตามวิธีการทำงานประมวลผลเนี่ยอย่างเห็นตัวนี้เห็นไหมนะครับเขาสามารถใช้คอมเนี่ยมอนิเตอร์ดูได้นะครับสามารถรีเซ็ตได้สามารถรีบูตการทำงานได้นะโดยใช้คอมพิวเตอร์สั่งการนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ใช้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวนี้นะก็สามารถคอนเนคได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้คือเสา Wi-Fi นะครับตัวนี้นะครับผมก็ต่อไว้นะครับแต่ว่าคลิปนี้คงจะไม่ต่อให้ดูนะครับเนื่องจากว่าพูดถึงอธิบายการทำงานเนี่ยก็ยาวแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดไปหน้าหนึ่งนะครับเรื่องเขาเรียกว่ามันจะมีหน้าหนึ่งที่สำคัญนะครับเราเรียกว่า electrical specification นะครับเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ว่าเราซ่อมรุ่นอะไรอยู่นะครับตอนนี้ผมซ่อม 3,000 TL ใช่ไหมผมก็มาไล่ดู 3,000 TL ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า normal DC voltage เนี่ยก็คือ360โวลต์ถูกไหมนะครับก็คือหมายถึงแรงดันปกตินะทำงานได้นะครับแรงดันสูงสุด500โวลต์นะครับเนี่ยเห็นไหมแม็กซิมัมห้ามเกิน500เด็ดขาดนะครับเวลาเราจัมป์แผงเข้ามานะครับก็9แผงนะครับ380โวลต์นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วคราวนี้MPPT voltage range นี่คืออะไรนะครับ MPPT voltage range เนี่ยก็คือแรงดันที่ข้างในตัวนี้จะทำการบูตขึ้นนะครับบูตขึ้นให้ถึงแรงดันที่โหลดต้องการนะครับก็คือตั้งแต่125โวลต์ถึง450เนี่ยมันจะใช้บูต MPPT เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพื่อให้บูตไฟปั๊มไฟขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดเสถียรภาพให้เกิด power factor control หรือ power factor quality นะครับเขาเรียกว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของกระแสไฟฟ้าตามที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับวงจรตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงเนี่ยจากไฟโซลาร์เซลล์เลยนะครับแต่จะมาผ่านชุดสวิตชิ่งตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีชุดสวิตชิ่งอยู่นะครับชุดสวิตชิ่งก็จัดรูปแบบในเรื่องของ flyback อะไรแบบนั้นนะครับก็จะมี MOSFET ไดพวกนี้นะ MOSFET ไดแล้วก็สวิตช์หม้อแปลงนะครับลงกาวผ่านตัวต้านทานนะครับใช้ตัวต้านทานทนความร้อนนะครับเพื่อในการดักจับอุณหภูมินะครับชุดข้างในตัวนี้ก็จะมีตัวดักจับอุณหภูมิอยู่ที่อยู่กึ่งกลางตัวนี้นะครับก็จะทำไฟออกมา2ชุดนะครับตรงนี้นะจะทำไฟออกมา2ชุดนะครับชุดหนึ่งจะเป็นไฟบวกนะครับบวก12โวลต์กับลบ12โวลต์นะครับทำไฟออกมา2ชุดนะครับเพื่อไปไหนนะครับก็เพื่อมาเลี้ยง MCU พวกนี้นะครับ12โวลต์เลี้ยง MCU แล้วก็จะมีบัคคอนเวอร์เตอร์1ตัวนะครับบัคคอนเวอร์เตอร์เนี่ยก็บัคจาก12โวลต์เหลือ5โวลต์นะครับก็มาเลี้ยง MCU พวกนี้แหละนะครับเลี้ยง MCU หรือเลี้ยงชิปต่างๆหรือเลี้ยงเป็น op amp เลี้ยงเป็นไฟ5โวลต์หรือไฟ reference ที่รอไว้เปรียบเทียบชุดคำสั่งผ่าน op amp พวกนี้นะครับเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยนะครับชุด high power หรือ inverter เนี่ยอย่าเพิ่งมายุ่มย่ามกับพวกนี้อย่าเพิ่งยุ่มย่ามนะครับจิ้มพลาดนิดเดียว IC ช็อตเสียเลยนะครับสมมติว่าไฟเลี้ยงมาอยู่ติดไฟกาวเนี่ยเราจิ้มพลาดนิดเดียวเนี่ย IC ได้ระเบิดปุ๊เลยนะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับไม่ต้องมายุ่งมันมากนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดมาแล้วเราเห็นหน้าจอเนี่ยแสดงว่า MCU พวกนี้สามารถทำงานได้แล้วนะครับก็ไม่ต้องมายุ่งนะครับก็ไปเช็คตามอาการครับไฟมาถึงไหนชุดไหนทำงานได้ชุดสวิตชิ่งมีไฟไหมมีไฟเลี้ยงไหมออโต้ไดช็อตไหมก็วัดคร่าวๆนะครับวัด MOSFET วัด IGBT อะไรต่างๆนะคร่าวๆเขาเราจะซ่อมตัวนี้นะครับเราจะต้องมีชุดจำลองแสงอาทิตย์ขึ้นมาก่อนนะครับหรือชุด Boost Converter เราไม่มีชุดตัวนี้หรือเราไม่ได้จำลองตัวนี้มานะครับไม่มีชุด High Volt นะครับ
เราจะไม่สามารถทำการตรวจซ่อมตัวนี้ได้หรือไม่สามารถทำการตรวจเช็คอุปกรณ์การทำงานได้ว่ามันทำงานถูกต้องไหมผมได้ทำการจำลองตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะสีนี้ก็คือดำนะครับสีเหลืองนี่ก็คือขั้วบวกนะครับจากนั้นก็วิ่งเข้ามาต่อนี่เลยนะครับลำดับการทำงานของเขาเนี่ยขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องต่อไฟโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับแต่ยังไม่เปิดเบรกเกอร์นะยังไม่เปิดเบรกเกอร์ขั้วบวกขั้วลบเข้ามานะเราจะต้องต่อไฟบ้านเข้ามาก่อนนะครับเพื่อสแตนด์บายรอนะครับชุดไฟบ้านก็จะเป็นตรงนี้นะก็อย่าเอามือไปแตะนะครับตรงนี้เราก็เซฟตี้อย่างดีนะครับตรงนี้นะชุดไฟบ้านมานะครับก็จะมาสแตนด์บายรอนี่สุดแค่นี้เองนะครับชุดไฟบ้านก็จะผ่านไลน์ฟิลเตอร์นะครับขดลวดตรงนี้เล็กๆเนี่ยจะเป็นชุดไอโซเลตนะครับเรียนรู้คลื่นไอโซเลตนะตรงนี้นะเขาก็จะมีวงจรของเขาอยู่ตรงนี้นะวงจรไม่เยอะหรอกครับตรงนี้มีออฟแอมแล้วก็มีอาการเขาเรียกว่าวงจรคัดกรองสัญญาณครึ่งเฟสมันไม่ยากนะครับตรงนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเอาไว้กล่าวกันวันหลังนะครับชุดนี้ก็รวมๆไปก่อนเวลาต่อไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับไฟบ้านจะวิ่งมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับผ่านชุดฟิลเตอร์มาจะมาสุดแค่รีเลย์ตรงนี้แต่ยังไม่เข้ารีเลย์ตรงนี้นะบอร์ดตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการตรวจซ่อมมาก่อนนะครับก็อันนี้เพื่อเป็นการศึกษานะไม่ได้ว่าลูกค้านะเป็นการศึกษาเพื่อให้เข้าใจนะครับเพื่อให้เข้าใจนะไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะลักษณะการเอามอสเฟตพวกนี้ออกเนี่ยครับเขาจะมีเพจพวกนี้นะครับจะอยู่กับซิงค์ข้างล่างเลยนะครับก็จะต่ออยู่กับเขาจะมีแผ่นผ้าอยู่แผ่นผ้าเนี่ยนะครับรองนะครับแล้วก็ให้เพจเนี่ยแตะกับอลูมิเนียมนะครับชุดนี้แพงนะครับอลูมิเนียมตัวนี้นะครับเป็นการไดคัตมาโดยเฉพาะเลยนะครับหนักมากนะครับตัวนี้นะระบายความร้อนได้ดีพูดง่ายๆก็คือเครื่องนี้แม้ทำงานหนักขนาดไหนไม่มีทางร้อนแน่เพราะว่าซิงค์ใหญ่มากแล้วก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งถ้าติดพัดลมให้เขานะโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องนี้อยู่ยาวนะครับเวลาเช็คมอสเฟตนะครับเช็คมอสเฟตเนี่ยหรือเช็ค IGBT เนี่ยนะครับเราไม่ต้องลอยขาอะไรขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็วัดไปเลยนะครับวัดค่อมอันนี้ขาซอสนะซอสเดนเกตนะครับแล้วก็วัดจากซอสไปเดนเนี่ยมีค่าตัวค่อมขึ้นแสดงว่าไม่เสียนะครับชุดนี้น่าจะเป็น IGBT หรือ MOSFET นะครับผมแหวะดูตรงนี้นะครับแหวะดูเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะการนำลวดนะครับนำลวดมาเชื่อมนะครับแล้วก็ปั้นขานะครับตรงนี้ยังไม่เนียนนะยังไม่เนียนผมแก้ให้ละนะครับแล้วก็จะมีคราบตะกั่วนะครับเลอะวงจรเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะเนี่ยคราบตะกั่วเห็นไหมตรงนี้นะครับเนี่ยผมปริ้นมาให้ดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใหญ่มากนะครับเข้าเฟรมนี้เต็มเลยนะครับเนี่ยชุดพวกนี้สามารถลิงก์กันได้นะเนี่ยที่ลูกค้าทำมาเนี่ยไฟตรงนี้จะข้ามมาได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นไฟที่ผ่านตัวต้านทานผู้อัพผู้ดาวนะครับมันก็เลยไม่เกิดการช็อตมันลัดวงจรแค่นั้นเองมันก็เลยทำให้ไม่ทำงานนะประมาณนั้นเนี่ยจุดตรงนี้สำคัญนะครับลูกค้าพยายามแฮกมานะครับแฮกมาคืออะไรนะครับชุดตรงนี้ก็คือรีเลย์ตัวนี้นะครับที่อยู่ใต้รีเลย์ตัว1กับตัว2เนี่ยนะครับรีเลย์ตัดต่อไฟนะครับตัวนี้ตัด1ตัด2นะครับตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นไฟบ้านเข้ามานะครับไฟบ้านมาปั๊บเนี่ยก็จะมารอที่รีเลย์ตัวนี้แต่วงจรจริงๆเขาเนี่ยจะต้องไม่มี R นะครับจะต้องไม่มีตัวต้านทานตัวนี้ลูกค้าเนี่ยพยายามแฮกมานะครับโดยใส่ตัวต้านทาน52โอห์มมาแฮกมาคืออะไรเขาลูกค้าคือใช้ไฟจากไฟบ้านเข้ามาเลยไฟบ้านเข้ามาปั๊บเอามาป้อนใส่รีเลย์เข้าเลยเนี่ยเดี๋ยวไหมจริงๆรีเลย์ตัวเนี้ยนะครับมันจะต้องไม่มีตัวต้านทานนะครับเมื่อวงจรเขาทำงานสมบูรณ์เนี่ยนะครับเขาจะต่อไฟตรงนี้ก่อนนะครับรีเลย์ตัวนี้นะเขาจะต่อไฟรีเลย์ตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้นะรีเลย์ตัวที่1ตามที่เราได้เห็นเปาะแปะไปเมื่อคลิปที่แล้วลำดับการต่อรีเลย์นะเขาจะเปาะอันนี้ก่อนแล้วก็มาแปะอันนี้ถ้าสมบูรณ์เขาก็จะต่อไว้แบบนั้นแต่ถ้าไม่สมบูรณ์เขาจะคืนค่านี้เขาจะดีดออกแปะจากนั้นก็ดีดอันนี้ออกแปะเหมือนกันนะครับเขาจะคืนค่าแบบนั้นนะเขามีลำดับของเขาเราแฮกไม่ได้เนี่ยไฟบ้านเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับไฟบ้าน220โวลต์ AC นะอันนี้เป็นลายลูกค้าใช้ตัวต้านทาน50โอห์มเข้ามา220โวลต์หรือ230โวลต์หารตัวต้านทาน52โอห์มเนี่ยนะครับ
กระแสผ่านเข้ามาตรงนี้กี่แอมป์ครับลองคำนวณดูนะก็เอา230หาร52นะโอ้โหนะครับ4แอมป์นะครับเกือบ4แอมป์เลยนะ4แอมป์เนี่ยมารอที่รีเลย์ตัวนี้แล้วนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับไฟก็ยังไม่ข้ามนะครับไฟยังไม่ข้ามเพราะอะไรครับเพราะว่ารีเลย์ตัวนี้นะครับเขายังไม่ทำงานแต่ถ้าเมื่อไหร่รีเลย์ตัวนี้ทำงานครับไฟบ้านตรงนี้จะเข้าไปตรงนี้ทันทีเลย4แอมป์จะวิ่งเข้ารีเลย์แล้วก็จะวิ่งเข้าวงจรแล้วก็จะไปหาพวกขดลวดพวกนี้นะครับขดลวดพวกนี้ซึ่งมันก็อาจจะมีวงจรที่ต่อตรงกันอยู่นะครับเพราะว่ารูปแบบการสวิตชิ่งเนี่ยก็มันจะมีชุดหนึ่งที่สามารถต่อตรงไป L ได้เลยนะครับไฟก็จะวิ่งเข้าไปเลยนะครับก็จะไปรออยู่ตรงขาซอสอะไรสักที่หนึ่งนะครับอาจจะทำให้ MOSFET หรือ IGBT ช็อตได้ปิดท้ายรุ่นนี้รับหมดเลยนะครับแต่ว่าอย่าทำให้มันเสียเยอะนะครับอย่าทำให้มันเสียเยอะหมายถึงว่าถ้าเครื่องใครนะครับรุ่นนี้นะส่งมาซ่อมเนี่ยส่งมาทั้งเครื่องเลยนะครับเราก็ส่งมาเป็นลังเลยแพ็คให้ใช้กล่องเดิมเขากล่องเดิมเขาดีมากนะครับเวลาเราซื้อสินค้ามาก็อย่าทิ้งนะครับรับหมดนะครับถ้าเป็นกิจทายตัวนี้นะส่งมาซ่อมได้เลยนะรับหมดเลยนะครับอันนี้กับอันนี้อาจจะไม่ใช่อันเดียวกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นไลน์อันนี้อาจจะเป็นนิวตันก็ได้เวลาที่เขาแตะเนี่ยนะครับมันจะแตะพร้อมกันนะครับมันจะแตะพร้อมกันนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในชุดเดียวเลยนะครับไม่แน่ว่าชุดตัดต่อผมคราวหน้าว่าอาจจะเป็นรีเลย์พวกนี้ก็ได้นะครับสามารถตัดต่อได้2เฟสพร้อมกันอะไรแบบนั้นนะครับไม่แน่นะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับอาจจะได้ผลก็ได้นะครับนะผมยังไม่ซื้อ ATS นะพอดีถาม FC ไปทางชุมชนนะครับไม่มีใครตอบนะครับผมก็ยังไม่ซื้อนะครับแต่ถ้ามีใครแนะนำนะเดี๋ยวผมซื้อตามนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีใครตอบนะเดี๋ยวผมตะลุยรีเลย์ต่อนะครับตัดต่อด้วยรีเลย์มันจะต้องสำเร็จนะครับทฤษฎีที่เราวางไว้เพียงแต่เราเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันตัดไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะครับผมว่าผมเจอแล้วนะครับรีเลย์ตัวนี้แหละนะครับเนี่ยผมจะเอาไปต่อของผมนะครับตรงเนี้ยมีคอยอยู่อันนี้คอยรีเลย์นะครับไฟเลี้ยงน่าจะมาจากที่ใดสักที่หนึ่งนะครับไฟเลี้ยงมาปั๊บก็จะมีทรานซิสเตอร์ไดร์อยู่นะครับทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยเมื่อ MCU เขาสั่งงานนะครับเขายอมเนี่ยเขาจะส่งไฟมาไดร์รีเลย์ก็จะทำให้ตรงนี้ต่อกันกับตรงนี้ต่อกันนะครับ2ตัวนี้ไม่ใช่อันเดียวกันนะครับมันคนละเลนนะครับคนละเลนหมายถึงว่ามันต่อ2ช่องพร้อมกันไฟก็จะครบวงจรนะก็จะวิ่งสวนทางกันไปได้นะครับแต่เนื่องจากว่าเวลาเราบายพาสเนี่ยไฟมันก็วิ่งมั่วเลยครับเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าไปยังไงนะครับแต่โชคดีมากเลยที่มาถึงผมเนี่ยนะครับผมเห็นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยคือผมรื้อหมดเลยครับสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบหรือต่อไฟมาทดสอบนะเขาเรียกว่าการซ่อมเย็นผมจะซ่อมโดยใช้ไดอะแกรมอยู่ในความทรงจำนะครับแล้วก็ตัดวงจรที่เราสงสัยออกให้หมดนะครับให้เหลือแต่หัวใจของเขานะครับตรงนี้นะครับมันต้องไม่มีแน่นะครับเพราะว่าเหมือนลักษณะมันไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าดูวงจรเขามีมาตรฐานแต่ตรงนี้มันดูไม่มีมาตรฐานนะครับผมก็เลยตัดออกนะครับตัดออกเสร็จปั๊บผมก็เช็คการเชื่อมต่อของรีเลย์พวกนี้นะครับเขาทำงานได้ไหมผมก็ป้อนไฟบวกเข้ามานะครับป้อนไฟบวกไฟลบเข้ามาเลยนะครับปรากฏว่ารีเลย์สามารถทำงานได้พูดง่ายๆก็คือรีเลย์ที่ลูกค้าเปลี่ยนไปเนี่ยนะสามารถตัดต่อได้ตัดพอจิ้มไฟบวกไฟลบนะรีเลย์ตัดแปะเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เชื่อมกันถูกไหมครับพอเชื่อมกันปั๊บเนี่ยผมก็รู้แล้วรีเลย์ไม่เสียละทดสอบตัวนี้มั่งป้อนไฟบวกไฟลบเข้ามานะครับป้อนไฟบวกไฟลบเข้ามาปั๊บรีเลย์ตัดต่อได้นะครับรีเลย์ไม่เสียนี่ผมก็เรียบร้อยผมก็เคลียร์ตะกั่วที่ลูกค้าทำเลอะเนี่ยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไล่วงจรต่อนะครับสิ่งแรกที่เราไล่วงจรคือรีเลย์ตัวนี้ได้ไฟเลี้ยงมาจากไหนนะครับเขาก็ได้ไฟเลี้ยงมาจากชุดสวิตชิ่ง12โวลต์ใครมาสั่งนะครับใครมาสั่งก็คือ MCU มาสั่งนะครับสั่งผ่านอะไรนะครับมันจะมีคำถามต่อไปได้ไฟเลี้ยงมาจากไหนใครมาสั่งผ่านอะไรสั่งผ่านทรานซิสเตอร์ไดร์เช็คทรานซิสเตอร์ซิทรานซิสเตอร์เสียไหมจุดตรงนี้นะครับจุดทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยไม่เสียแต่จุดที่จะไปถูกทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยนะครับมันไม่บรรจบกันนะครับเราก็เช็คหน้าย่านคอนแทครีเลย์พวกนี้จะเป็นขาที่ใหญ่มากและเป็นขาซุปหรือเขาเรียกว่าขาล็อกถ้าเราดึงออกไม่ดีเนี่ยนะครับ
แผ่นปริ้นจะลอกและแผ่นปริ้นมันก็ลอกจริงๆนะครับจริงๆแผ่นปริ้นลอกนะครับแผ่นปริ้นลอกลายวงจรมันลอกพูดง่ายๆคือมันไม่สามารถไดได้นะครับผมก็เลยใช้สายสีแดงนะครับตรงนี้นะสายสีแดงแล้วก็ทำให้อย่างดีนะครับทำในส่วนของนี่เดี๋ยวผมจะติดกาวมือถือให้อีกนะครับสายพวกนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นทดสอบนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับมันไม่ช็อตไม่อะไรเนี่ยมันจบแล้วนะครับคราวนี้เราก็ต้องมีไฟเข้ามาทดสอบนะครับแล้วก็ต้องมีไฟบ้านเข้ามาทดสอบตรงนี้นะเวลาที่เราทดสอบนะครับกริดไทล์เนี่ยนะครับเราจะต้องต่อลายให้ตรงกันด้วยนะครับเพราะว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยนะครับลายกับนิวตันเนี่ยจริงๆถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยลายกับนิวตันมันสลับกันได้ถูกไหมแต่ว่าในวงจรพวกนี้ถือว่าเป็นวงจรประมวลผลสัญญาณนะครับการต่อลายกับนิวตันจะต้องให้ตรงกันเป๊ะๆนะครับลายก็ต้องเข้าลายจริงลายไฟบ้านเนี่ยวิธีการเช็คลายไฟบ้านผมกดสวิตช์นะลายไฟบ้านเนี่ยมันจะมีไฟแล้วก็แย่ลงไปเนี่ยจะเห็นว่านะไฟติดเห็นไหมอีกข้างหนึ่งจะไม่มีไฟนะครับแต่จริงๆมันก็มีแหละนะครับเขาเรียกว่าไฟครึ่งเฟสนะครับแต่ว่ามันจะไม่โชว์โดยตรงนะครับอีกข้างหนึ่งจะมีเต็มๆเลยนะครับแบบนี้นะเราก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นลายนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นลายนะครับจากนั้นสายที่เรามาทดสอบเนี่ยลายเนี่ยเราก็ต้องมาร์กไว้นิดนึงนะครับลายอันไหนเป็นลายนะครับตรงนี้เป็นลายก็ต่อลายต่อให้ชัวร์เราก็ใช้มิเตอร์ในการเช็คได้ว่าอันนี้เป็นลายไหมถ้าลายก็ต่อลายเลยนะครับถ้าถูกต้องแล้วก็ต่อกันไปเลยนะครับเริ่มทดสอบกันเลยนะครับคลิปนี้ยาวเลยนะครับแทบจะไม่ได้ตัด3 2 1นะครับไฟผมก็ค่อยๆปั๊มขึ้นนะครับค่อยๆปั๊มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมตั้งที่250โวลต์นะครับเขาก็จะสุดแค่250นี่แหละนะครับเขาก็จะไปสุดตรงไหนไม่รู้นะครับผมตั้งสุดแค่นั้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับเป็นไฟที่ความถี่ได้แล้วนะครับลำดับขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับคำนี้นะ utility loss เนี่ยนะครับมันแปลว่าไฟบ้านไม่มีนะครับ utility loss นะ utility แปลว่า utility เนี่ยถ้าเราแปลเนี่ยมันแปลว่าอัตประโยชน์นะครับ loss ก็แปลว่าสูญเสีย utility เนี่ยถ้าเราพูดถึงมาแปลเนี่ยมันก็คือถ้าพูดถึงในเรื่องของโปรแกรมก็คือเป้าหมายปลายทางมันไม่มีเป้าหมายปลายทางพูดง่ายๆถ้าแปลนะ utility loss เนี่ยไม่มีเป้าหมายปลายทางนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กดสวิตช์ไฟบ้านนะครับตรงนี้นะในสเต็ปแรกเนี่ยนะครับถ้าโซลาร์เซลล์มีไฟเข้ามานะครับอินเวอร์เตอร์พร้อมจะทำงานทันทีเลยนะครับเขาจะทำงานออโต้ของเขาจะมีระบบเรียนรู้ของเขานะครับแล้วก็แรงดันตอนนี้เราก็อยู่ประมาณสัก250โวลต์270โวลต์โดยประมาณ20โวลต์ DC นะครับตอนนี้ก็คือกระแสบูสต์ต้นนะครับก็ใช้ประมาณ500มิลลิแอมป์อยู่เลยนะครับ500มิลลิแอมป์แล้วก็13โวลต์นะครับต้นทางมานะครับผ่านชุดบูสต์นะครับเป็นไฟ250นะครับ250สบายๆเข้ามานะครับคราวนี้คำนี้หมายถึงว่ามันไม่เจอไฟบ้านดับอยู่ชุดอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับจะไม่ทำงานแล้วก็รีเลย์ก็จะถูกตัดออกนะครับก็คือจะไม่ทำงานนะครับเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับมีไฟบ้านเข้ามานะครับแล้วผมก็กดไฟบ้านเข้ามานะผมกดสวิตช์นะ3 2 1นะครับผมกดเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะมีการตัดต่อนะครับจะได้ยินเสียงรีเลย์ตัดนะครับตัดเพื่อทำการไอโซเลตสัญญาณตัดต่อไอโซเลตสัญญาณนะครับตัดเริ่มแรกเนี่ยใช้ในการไอโซเลตสัญญาณเสร็จปั๊บก็จะใช้เวลาประมาณ3 นาทีเนี่ยเพื่อประมวลผลเรียนรู้คลื่นซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นก็จะเห็นรีเลย์ตัวนี้นะครับถ้าเขาพร้อมที่จะทำไฟเนี่ยนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับจะต่อการทำงานตัวที่1แล้วก็จะต่อทำงานตัวที่2นะครับจะต่อลายหรือนิวตันก่อนนี่แหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูยังไงนะครับต้องรอประมาณ3 นาทีสำเร็จไหม
เรียบร้อยนะครับรีเลย์จะตัดต่อการทำงานนะครับ1 2แล้วก็ตัดต่อนะครับก็จะขึ้น normal นะครับ normal เนี่ยตอนนี้ผลิตไฟออกไปแล้วอยู่ประมาณ2วัตต์นะครับ2วัตต์นะกระแสจะกินเท่านี้อยู่นะครับ2วัตต์นะครับเกิด power factor ที่ดีมากนะครับแทบไม่สูญเสียอะไรเลยตอนนี้3วัตต์แล้วนะเขาจะค่อยๆ track กำลังขึ้นนะครับเขาจะค่อยๆ track กำลังขึ้นแล้วก็จะกินกระแสทางชุดอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยเข้ามานะครับจะกินกระแสทางอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยเข้ามานะครับกินกระแส12โวลต์เนี่ยกระแสเข้ามาแต่เนื่องจากว่าสายมันเล็กนะผมจะเทสได้ไม่นานนะครับผมจะให้ดูไว้เมื่อเวลาเขา track เฉยๆ track เนี่ยเขาจะค่อยๆ track ไฟบ้านขึ้นไฟบ้านมีการใช้มากไหมเขาจะค่อยๆ track นะครับ track เสร็จปั๊บเขาจะค่อยๆผลิตไฟจะค่อยๆผลิตไฟวัตต์จะเริ่มสูงขึ้นนะเขาจะเริ่ม track นะครับตอนนี้ผลิตออกมาอยู่ที่1วัตต์อยู่นะครับเพื่อ simple นะครับจะเห็นว่ามิเตอร์นะครับมีการขึ้นลงนะครับเนี่ยแรงดัน AC เนี่ยแรงดันแผงนะครับพูดอันนั้นคือแรงดันแผงนะครับมีกระเพื่อมนะครับเพราะว่าเขาดึงกำลังจากนั้นนะครับเขาจะเริ่มผลิตไฟมากขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวกำลัง3วัตต์แล้วนะ4วัตต์เห็นไหม9 10เห็นไหม14นะครับ16เห็นไหมเริ่มผลิตไฟมากขึ้นเริ่มผลิตไฟมากขึ้นเห็นไหม17วัตต์เห็นไหมครับเนี่ยครับ35วัตต์เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เขาผลิตไฟไปแทรกไฟบ้านแล้วอยู่ที่35วัตต์ชั่วโมงนะครับพวกนี้เนี่ยอันนี้คือกระแสต้นที่เขากินนะครับชุดคอนเวอร์เตอร์เราเนี่ยนะครับก็ผลิตไฟออกมาแรงดันตอนนี้ก็อยู่ประมาณนะครับประมาณ120โวลต์นะครับหลังจากที่เขาดึงกระแสไปหมดแล้วเนี่ยจะผลิตไฟได้ประมาณนี้นะครับ34วัตต์นะครับแต่เดี๋ยวผมปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายไหม้นะผมปิดแหล่งไฟบ้านเลยนะครับแหล่งไฟบ้านนะ3 2 1นะครับพอปิดแหล่งไฟบ้านเนี่ยถ้าไฟบ้านดับรีเลย์จะหยุดการทำงานทันทีก็จะกลับเข้าสู่โหมด utility loss เช่นเคยอันเนี้ยก็คือหลักการทำงานของกริดไทยนะครับเมื่อเวลาเขา track ไฟบ้านได้เนี่ยเขาจะค่อยๆเริ่ม track นะครับเวลาไฟบ้านมานะครับสมมุติว่าถ้าไฟบ้านมาอีกนะครับ3 2 1ก็จะเริ่มนับใหม่นะครับเริ่มนับการทำงานใหม่จะเริ่มตัดต่อใหม่เริ่ม isolate ใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ซ้ำไปในทุกวันซ้ำไปซ้ำมาทุกวันนะครับวันหนึ่งถ้าแดดมีตลอดนะครับมันก็ตัดต่อแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าฝนตกไฟดับบ่อยหน้าไหนหน้าฝนแบบเนี้ยนะครับแสงไม่ค่อยมีนะครับถ้าบ้านใครใช้ออนกริดนะครับถ้าไม่อยากให้ชุดคอนเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานผิดพลาดหรือทำงานบ่อยหรือเป็นการถนอมรีเลย์เนี่ยถ้าเกิดหน้าฝนนะครับมันไม่มีแสงแบบวันนี้นะไม่มีแสงเนาะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่20นะครับ20กรกฎาคมนะครับไม่มีแสงเนี่ยวันนี้ท่านควรจับสวิตช์คัทเอาท์นะครับหรือสวิตช์คัทเอาท์ลงนะครับควรทำการสวิตช์คัทเอาท์ลงวันนี้ถ้าวันไหนแดดไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะว่าชุดคอนเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับจะต้องมีไฟที่สมบูรณ์นะครับเขาถึงจะทำงานได้ไม่เช่นนั้น MCU เนี่ยจะติดดับตลอดนะครับแผงเนี่ยจะต้องมีไฟนะครับหรือนะครับควรจะมีเซ็นเซอร์แสงนะครับที่ควบคุมการทำงานพวกนี้อีกทีนะครับหรือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราไม่ได้มีเวลามาดูหรือไม่ได้มีเวลามาตัดสินใจก็ควรจะมีเซ็นเซอร์แสงวัดแสงข้างนอกเลยถ้าวันไหนแสงมีให้เปิดชุดคอนเวอร์เตอร์พวกนี้ขึ้นนะครับเราก็หาจุดที่จะแฮกได้นะครับจุดไหนที่จะแฮกได้นะครับจุดไหนที่จะแฮกได้อะไรประมาณนั้นแต่เดี๋ยวค่อยพูดกันเพราะว่าถ้าแสงไม่มีเนี่ยนะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำงานตัดต่อบ่อยตัดบ่อยต่อบ่อยเนี่ยรีเลย์จะเสียได้นะครับอันนี้ก็คือต้องบอกลูกค้าด้วยนะครับต้องบอกลูกค้านะครับต้องบอกลูกค้าว่าถ้าวันไหนฝนตกนะครับลูกค้าควรจะสับเบรกเกอร์ลงเลยนะครับสับเบรกเกอร์ลงไม่ควรใช้นะครับเพื่อให้เกิดเซฟตี้อีกต่างหากนะครับเพื่อให้มีเซฟตี้แล้วก็เพื่อเป็นการถนอมรีเลย์ไม่ให้รีเลย์ตัดต่อบ่อยนะครับเพราะว่าถ้าแรงดันแผงเนี่ยตกบ่อยนะครับชุดพวกนี้เขาจะไม่ทำงานเลยนะครับพอไม่ทำงานเลยเนี่ยเขาจะดับบ่อยนะครับวันหนึ่งเขาจะดับบ่อยนะครับนี่ก็คือข้อเสียนะครับ
ข้อเสียของระบบออนกริดนะครับออนกริดเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เนาะตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครจะมีชุด PFC ในการแบตเตอรี่ขึ้นก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันก็ได้หมดนะครับมันขึ้นอยู่กับวิธีการแก้ปัญหาเนาะโอเคประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็พามาดูวิธีการตรวจซ่อมนะครับวิธีการไล่เช็คตามลำดับแล้วก็วิธีการทำงานของไอ้เจ้ากริดไทยเนี่ยนะครับกริดไทยเขามีการทำงานยังไงนะครับตอนแรกเนี่ยเมื่อเวลาเขาตัดต่อได้เนี่ยนะครับสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆแทร็กกำลังขึ้นแล้วก็ทำไฟออกมาให้เท่ากับจำนวนไฟ DC ที่เขารับได้นะครับเขาจะมีการเรียนรู้ว่าไฟประมาณนี้เขาจะสร้างกำลังได้เท่าไหร่เขาก็จะสร้างออกมาเท่านั้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบประหยัดไฟได้ดีเลยโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ